สวัสดีชาว YouTube นะครับวันนี้ก็เป็นการเก็บงานนะครับตอนแรกผมใช้หางปลาเสียบไว้เฉยๆนะครับซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาเราเจอฝนเจออะไรเงี้ยครับผมก็เลยไปซื้อปลั๊กต่อมานะครับก็จะเปลี่ยนขั้วตัวนี้ครับตอนนี้ผมใช้เป็นหางปลามาต่ออยู่ซึ่งมันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ก็เอาขั้วเดิมนะครับมาใส่เช่นว่าขั้ว2ขั้วนะครับตัวหนึ่งดำตัวหนึ่งยังดีอยู่เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟให้กับคอยนะครับซึ่งแสดงว่าต้องมีแรงดันค่อนข้างสูงนะครับกระแสสูงคนแต่ผมยังไม่ได้วัดค่าเท่าไหร่นะครับเช่นว่าการบัดกรีอันนี้คือขั้วที่ติดมากับรถเนี่ยการเข้าสายนะครับการขบหางปลาค่อนข้างสวยงามนะครับเดี๋ยวผมก็ทำใหม่
ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการเดินระบบไฟของ RX-Z 135นะครับทั้งระบบก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะออกไปวิ่งดูนะครับไปกับประมาณ120กิโลเมตรนะครับก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็จะไปขยับไปเล่นระบบไฟของเจ้า Regen 200กันอีกนะครับไว้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ